ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนศิริพัฒน์การแพทย์แผนไทยในวันนี้อาจารย์ก็จะมาสาธิตหรือมาสอนเทคนิควิธีการคลำหากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่เราจะคลำต่อไปนี้เป็นกล้ามเนื้อกลุ่มที่เกี่ยวกับหัวไหล่และบ่าวิชาคลำกล้ามเนื้อถ้าทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า surface anatomy นะครับหรือไม่ว่าจะคลำแบบกล้ามเนื้ออย่างเดียวต้องคลำโครงสร้างที่เกี่ยวกับเช่นกระดูกข้อต่อนะครับเพราะว่าเวลาที่เราดูจากโครงกระดูกหรืออาจารย์ใหญ่ผ่าศพแล้วเนี่ยนี้เวลาเรามาจับคนไข้จริงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะเวลาที่เราจะรักษาคนไข้จริงเราจะต้องมีความแม่นยำนะครับในการที่จะคลำหาตำแหน่งจุดต่างๆเพื่อที่เราเวลาที่เรานวดนั้นเราจะได้เข้าใจว่าเรากดไปโดนอะไรนะฮะกดไปโดนกล้ามเนื้อข้อต่อนะกล้ามเนื้ออะไรเส้นประสาทอะไรเอ็นของอะไรนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะเป็นวิชาที่ค่อนข้างต้องใช้การฝึกปฏิบัตินะด้วยความสนใจและความชำนาญนะครับอันนี้ขยับตัวมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับมาดูก่อนนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดตำแหน่งให้เราดูนะครับแล้วก็จะพร้อมอาจจะมีการแอคชั่นให้เราดูด้วยอาจารย์อยากในท่าหัวไหล่นะครับหัวไหล่เวลายกยกขึ้นสิครับหัวไหล่ขณะที่อันนี้เราเรียกว่า shoulder flexion หรือการยกหัวไหล่นะกล้ามเนื้อตัวนี้ที่ทำงานก็คือ anterior deltoid นะฮะ anterior deltoid นะตำแหน่งนะครับดูนะครับอันนี้เป็นหัวมุมไหล่ anterior deltoid ก็จะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเราคำหาได้นะจะเป็นสามเหลี่ยมนะจริงๆแล้วเดลตอยจะคุมมามี3พาร์ทนะanterior deltoid ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับตรงเหนือมุมรักแร้ขึ้นมานะแล้วอันนี้ก็เป็นมุมไหล่เห็นไหมอยู่ทางด้านหน้านี่เลยนี่วิธีเทสอยากให้เห็นมัดกล้ามเนื้อชัดๆนะครับคนไข้ยกขึ้นครับเกรงสู้กันครับสู้กันนะฮะวิธีการคลำเนี่ยปล่อยลงนะครับธรรมชาติของกล้ามเนื้อเวลาที่เขาเกรงตัวหรือเวลาที่เขาออกแรงต้านเขาจะแข็งในขณะสภาพที่อยู่ในท่าปกตินะเราลองคลำดูนะครับถ้าเราไม่มั่นใจมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราคลำแล้วให้คนไข้แอคชั่นหรือเทสในท่าที่เราต้องการรู้เพราะเรารู้ว่า anterior deltoid เนี่ยทำหน้าที่ในการ flexion นะเราก็ออกแรงต้าน resistance ในท่านี้สู้กันครับปล่อยนะจะแข็งเก่งเลยเอามือลองมาจับนะครับลองคลายก่อนคลายธรรมดาก่อนนะตอนนี้นิ่มใช่ไหมยกขึ้นแข็งไหมนั่นคือการทำงานนี่คือ anterior deltoid อาจจะคุมนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถคำหาได้หมดนะแล้วตรงต้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกาะที่ขอบก็จะเป็นจุดเกาะต้นของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเวลาเราคำเราก็ให้รู้ว่าตำแหน่งที่เรากดหรือคำหรือนวดนั้นมันคืออะไรนะตรงนี้จะเป็น anterior deltoid นะครับส่วน posterior deltoid นั้นอยู่ด้านข้างนะครับนะจะลงมาตรงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมที่เราเรียกกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมเนี่ยป่องๆมานี่ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะจะเป็นลายแถวนี้มานะครับนี่ป่องๆมานี่แล้วจุดเกาะปลายเขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมถ้าเราสังเกตจริงนี่วิธีการจะเทคตัวนี้นะครับด้านกลางแขนออกเห็นไหมจะเกรงแข็งเลยนี่เห็นไหมปล่อยเอาใหม่พอปล่อยเนี่ยมันจะนุ่มตัวเห็นไหมกลางออกครับกลางเต็มที่เห็นไหมแข็งขึ้นมาเลยปล่อยเกรงเอาใหม่นี่คือการวิธีเทสอย่างหนึ่งถ้าเราอยากหามัดกล้ามเนื้อใช่ไหมเราก็จะรู้ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อของ anterior deltoid ตรงนี้ส่วน posterior ก็เหมือนกันนะจะอยู่ด้านล่างอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับด้านหลังตรงนี้เพราะฉะนั้นแอคชั่นเขาทำอะไรเขากางแขนไปข้างหลังกางแขนข้างหลังก็เก่งปล่อยอันนี้นิ่มเหยียดแขนข้างหลังปล่อยเหยียดแขนข้างหลังเห็นไหมนี่เราจะรู้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเรานวดหัวไหล่เราก็ต้องนึกเรานวดอะไรกล้ามเนื้อมัดไหนใช่ไหมฮะอันนี้คือแอคชั่นของเขาส่วนกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ flexion ต่อไป extension ตะแคงครับกล้ามเนื้อที่ใช้ในการ extension เนี่ยอย่างบอกว่าเรารู้ว่าเป็น latissimus dorsi latissimus dorsi เนี่ยเกาะตั้งแต่เชิงกรานนะครับเชิงกรานด้านหลังแล้วก็ขอบกระดูกของกระดูก spinal process ของกระดูกสันหลังแล้วก็แผงยาวขึ้นมาเกาะบริเวณนี้นะฮะตรง
รงนี้ก็จะสอดเข้าไปใต้กับ posterior deltoid ตรงนี้เป็น deltoid นะครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เราจับนี่ตรงนี้ก็จะสอดเข้าไปตรงนี้นะครับเห็นไหมจะสอดเข้าไปดึงตรงนี้ตรงเหนือรักแร้นี่นะครับเสร็จแล้วเราอยากจะรู้เราจะคำเราส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นแผงบางๆเรามักจะคำส่วนปลายก็ให้คนไข้ทำไมครับเหยียดไปข้างหลังนะครับจับยืดไปหน้าเหยียดไปข้างหลังครับสู้กันนะฮะเนี่ยจะแข็งขึ้นมาปล่อยเห็นตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นิ่มนะเหยียดมากแข็งขึ้นมาเลยเห็นไหมลองคำดูเอามือมาจับคำได้ไหมเห็นไหมปล่อยก่อนกดเหยียดเห็นไหมเราออกแตงต้านไว้เหยียดเห็นไหมเขาจะรู้สึกแข็งเกร็งตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นการหานะครับหรืออาจจะต่อไปอินฟาสไปเนตัสอยู่ทางด้านหลังอินฟาอาจารย์บอกแล้วว่านะฮะเราต้องคำหาอะไรก่อนนะเราต้องคำหากระดูกสะบักหรือสแคปูล่าเนี่ยเราต้องคำหาขอบอินฟิเลแองเกิลมุมล่างแล้วก็ขอบด้านในอันนี้เป็น medial border เดี๋ยวต้องหัดคำกันนะครับ medial border เห็นไหมคำมาตรงนี้ก็เป็น superior angle นะ superior angle ตัวนี้ก็จะเป็นที่เกาะของมาทางด้านหลังเป็นที่เกาะของไอตัว levator scapulae ยาวขึ้นมานี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องคำสปายนะเราคำกระดูกโป่งๆตรงนี้เห็นไหมคำกระดูกโป่งๆนี่แข็งขึ้นมานี่เพราะฉะนั้นถ้าเรานวดไม่เป็นเนี่ยเราไปนวดโดนสปายออฟสแคปูล่าตัวแข็งมันเป็นกระดูกตรงนี้ก็คนไข้จะเจ็บไหมเนี่ยเจ็บแต่ถ้าเราจะนวดคือต้องนวดกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ตรงนี้เราเรียกอินฟาสไปเนตัสตรงนี้เห็นไหมอินฟาสไปเนตัสแล้วก็เทเลสเมเนอร์อยู่ตรงนี้มีเทเลสเมเจอร์อยู่ตรงขอบล่างนะอยู่ขอบล่างแล้วก็ไปเกาะตรงที่แขนข้างบนนี้นะครับนี่เก่งตัวนี้ถ้าเราอยู่ในสภาวะพักเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะนิ่มตัวนะครับเราก็สามารถใช้การเทสเราต้องรู้แอคชั่นของเขานะอย่างอินฟาสไปเนตัสเนี่ยมันเกาะอยู่ใต้สปายนะเกาะอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเกาะที่ด้านหลังของกระดูกฮิวเมอรัสใช่ไหมแอคชั่นของเขาก็คือทำหน้าที่นะฮะหมุนออกอย่างนี้ external rotation เพราะฉะนั้นเราจับในท่างอศอกให้เขาแล้วก็แล้วเราหมุนออกนะครับสู้กันปล่อยพอปล่อยแล้วจะนิ่มนะหมุนออกครับสู้กันพอเกร็งจะแข็งตัวนะจะรู้สึกแข็งตรงนี้มาปล่อยนี่ก็คือตำแหน่งของ infra spinatus ซึ่งเราสามารถใช้การเทสหาตำแหน่งแต่ถ้าเราแม่นยำเราก็นวดได้แล้วตรงนี้เป็น infra ถ้าเราขยับขึ้นมามันก็เป็นกระดูกของสปายแล้วเสร็จลึกเข้าไปลึกเหนือสปายก็เป็นซุปเปอร์สไปเนตัสนะซึ่งจะมีกล้ามเนื้อบ่าเนี่ยเป็นตัวปิดไว้อยู่หรือ upper trapezius เป็นตัวปิดนะครับเราก็ต้องกดให้เข้าร่องหุมเราต้องคำหาสปายก่อนนะครับสปายของ scapula เสร็จแล้วเราก็จะเจอร่องหุมนะเราก็แหวกกล้ามเนื้อของ trapezius นี่ออกไปก่อนแล้วเสร็จแล้วก็กดเข้าไปลึกๆนะถ้าตัวเนี่ยมันจะวิ่งตึงไปที่หัวไหล่เพราะจุดเกาะเขาจะไปเกาะที่สอดใต้ acromial process แล้วไปเกาะที่ greater trochanter ของกระดูกฮิวเมอรัสนะครับนี้ตรงนี้ก็จะมีตัวของ upper trapezius เป็นตัวปิดด้านบนนะเราจะแหวกกล้ามเนื้อ upper trapezius หลบไปอันนี้สปายนะเนี่ยตรงนี้สปายนะตรงนี้พอเราหลบไปแล้วเรากดเข้าไปลึกๆเห็นไหมไหลไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ในบุ๋มเลยจะวิ่งมาที่นี่เลยเห็นไหมแต่ถ้าเรากด upper นะ upper นี่อยู่ด้านนอกเลยกดด้านนอกไปไหมมักจะขึ้นหัวถ้าเป็น upper trapezius มักจะขึ้นหัวแต่ถ้าเป็นซุปเปอร์เนี่ยมันจะลงไหล่งั้นเราต้องแยกให้ดีนี่บุ๋มตรงนี้เหนือตรงนี้นะเห็นไหมแข็งเดี๋ยวต้องสอนการจับนี่ไปนะไปที่ไหนแข็ง
เสียบหลบไปก่อนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไปไหลนะเห็นไหมเห็นไหมมันสามารถที่เราจะแยกมัดกล้ามเนื้อได้นะครับแล้วส่วน upper trapezius เองนะครับก็คือบ่าที่อยู่ด้านนอกนี่เองตรงนี้นะครับด้านในก็ให้นึกถึงว่ามี supraspinatus อยู่ด้วยแล้วบริเวณนี้นะครับตรงขอบของตรงนี้จะเป็นที่จันทำนี่ก็จะเป็นขอบของกระดูกsuperior angle ของกระดูกสะบักก็จะมีกล้ามเนื้อนะฮะที่เกาะจากอันนี้เป็นจุดเกาะปลายจุดเกาะต้นก็จะมาเกาะที่ประมาณ 4 2 3 4 อยู่ข้างๆนั้นตรงนี้เรียกว่า levator scapulae นะครับเป็นมัดยาวๆนะครับเป็นมัดยาวๆขึ้นมาจุดนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันคนไข้เราก็ต้องคำหาsuperior angle ก่อนเวลาจะกดมัดนี้อันนี้เราเจอหัวมุมกระดูกแล้วนะแล้วพอเรากดลงไปตรงนี้กดลงไปตรงแนวนี้เลยก็จะเป็น levator scapulae ก็จะเจอปัญหาบ่อยเหมือนกันเห็นไหมสบายนะบางคนก็จะสบายแล้วแต่นะถ้าเราคึงจะเป็นลำๆเลยเห็นไหมตรงนี้ก็เป็น levator scapulae ดังนั้นการคำสำคัญนะเราต้องคำมาดูทางด้านหน้าเราต้องคำอะไรบ้าง ด้านหน้าเราก็ต้องคำครับมาดูโค้ชมาใกล้ๆเลยตรงนี้มาคำตรงนี้เราต้องคำอันนี้คือกระดูกสแคปูล่าเห็นไหมสแคปูล่าขยับมาจะเจอปมตรงนี้จะเป็นสเตอร์นัมเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อของกระดูกสแคปูล่ามาต่อกับสเตอร์นัมก็เป็นสเตอร์โนคาวิคูล่าจอยนะครับตรงนี้เราสามารถขยับกดลงไปขยับได้เช็คดูได้มันเจ็บไหมกดไปที่ปลายของกระดูกสแคปูล่านะครับนี่จอยนะเสร็จแล้วคำมาตามขอบมาเรื่อยๆก็จะเจอโค้งของสแคปูล่าแล้วก็บานออกเล็กน้อยมาต่อกับตรงนี้เป็นหัวมุมไหล่เห็นไหมเป็น acromion process แล้วก็จะเจอข้อต่อโค้งมานี่เป็น AC joint เห็นไหมหยับอาจจะมีเจ็บได้เห็นไหมนี่เจ็บปลายนิ้วเลยนะเป็น AC joint อยู่ตรงนี้แล้วก็ AC joint แล้วก็ตรงใต้มาก็จะมี acromion coracoid process อยู่ตรงนี้coracoid process ก็เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อไม่ว่าจะไบเซปแล้วก็ตัว pectoralis minor ตรงนี้ก็จะเป็นปมต้องระวังตรงนี้เป็นปมกระดูกถ้ากดจะเจ็บเห็นไหมแตะนิดเดียวเจ็บนะถ้าตรงนี้เรากดไม่รู้เนี่ยเรากดไปโดนกระดูกเข้าเป็น coracoid process นะ coracoid process ที่ยื่นออกมาซึ่งเป็นจุดเกาะของ pec minor กับ bicep short head นะครับแล้วก็ด้านหน้าเราอาจจะคำกล้ามเนื้อ pectoralis minor major ได้ pec ก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกทั้งหมดนะครับซึ่งมาเกาะอยู่ที่ต้นแขนนะเพชรก็ทำหน้าที่ในการหุบแขนถ้าเราอยากจะเห็นชัดเจนลองหุบแขนขึ้นไปครับสู้กันเห็นไหมจะเป็นกล้ามเลยสู้กันนี่ไงล้ำเลยเห็นไหมครับล้ำแล้วมาเกาะตรงนี้เลยเนี่ยชัดเลยจับมาเองดิเห็นไหมเป็นล้ำเลยนี่ pectoralis major ส่วน minor มันจะอยู่ข้างในนะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวดึงสะบักให้ลดต่ำลงนะครับส่วนตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นไบเซปตรงนี้ไบเซปก็คือลูกหนูวิธีการก็คืองอศอกเห็นไหมนะเป็นลูกเลยไหมเห็นไหมให้งอศอกให้ต้านในท่างอศอกเห็นไหมฮะนี่แล้วก็จะมาเกาะที่ตรงนี้นี่ไบเซปทั้งนั้นเลยนะส่วนเราไล่ไบเซปไปนะตรงนี้ก็จะเป็น bicipital groove นี่ไงเราคำเนี่ยจะเป็น N นะเป็นลำเลยเนี่ยนี่เป็น N ของไบเซปเห็นไหมครับนี่N bicep นะซึ่งเป็น N bicep เลยนะครับแข็งถ้าเราจับ N ไว้นะงอศอกสู้กันนะครับยิ่งแข็งอันนี้เจ็บอยู่แล้วมีการอักเสบอยู่บางทีเรากดตรงนี้เช็คดูได้เลยนี่อย่างนี้เห็นไหม N ของเราอักเสบอยู่นี่ N bicep N ของตรงนี้เลยถ้ากดเจ็บแสดงว่ามีการอักเสบอยู่นี่ไงเป็นบวมๆอยู่นะ
เอ็นไบเซปเขาบวมอยู่อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะคลำเป็นผลจากการนวดการนวดการเป็นนี่แหละโอเคปิดช็อตก่อนปิดเลยกดปิด